สำหรับใครที่ชอบเขียนมากกว่าพิมพ์เนี่ยเราคือเพื่อนกันค่ะเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่มีคติว่าการเขียนช่วยขับเคลื่อนชีวิตตั้งแต่สมัยเรียนแล้วที่เราชอบจดโน้ตเพื่อที่จะทำให้การสอบเราดีขึ้นเราอ่านหนังสือได้แม่นขึ้นหรือแม้แต่แบบเริ่มเขียนแพลนเนอร์เพราะว่าทำช่องใหม่ๆแล้วอยากจะจัดระเบียบชีวิตการเรียนกับการทำงานให้ดีขึ้นหรือแม้แต่เขียนไอเดียเพื่อเราจะได้ทำคอนเทนต์ทำคลิปออกมาให้มันดีที่สุดก็เลยรู้สึกมากๆว่าการเขียนเนี่ยมันทำให้ชีวิตของเราเข้าที่เข้าทางนะคะแล้วก็เสพติดการเขียนสุดๆคลิปนี้นะคะก็เลยอยากจะมาเปิดนี่เลย writing ecosystem ของเราว่าตอนนี้เขียนอะไรอยู่บ้างแล้วก็แต่ละเล่มเนี่ยมีหน้าที่อะไรแล้วก็ช่วยเราเรื่องอะไรบ้างซึ่งตรงนี้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วก็ทำให้เราเป็นเราจนทุกวันนี้นะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้น่าตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเหมือนกับเราย้อนกลับไปตอนที่ทำช่องแรกๆเลยเนาะเพราะว่าได้กลับมาจับรีวิวสมุดอะไรเยอะๆแบบนี้อีกครั้งนะคะไม่แน่ใจว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักช่วงที่เราเป็นนางสาว iPad หรือเปล่าเนาะก็คือการจดใน iPad สอนเทคนิคการใช้งานต่างๆแต่ว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปช่วงที่ทำช่องแรกๆตั้งแต่ประมาณแบบ 7-8 ปีก่อนอะตั้งแต่สมัยที่ยังเรียนธรรมศาสตร์อยู่อะคอนเทนต์แรกๆที่นัททำแล้วทำให้ช่องเป็นที่รู้จักนะคะก็คือคอนเทนต์นี้เลยเกี่ยวกับการจดเครื่องเขียนการจดอะไรต่างๆที่อยู่ในสมุดที่เป็นแบบสมุดกายภาพจริงๆอะแต่ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีอะไรต่างๆจะเข้ามาในชีวิตเป็นคนชอบเขียน iPad เหมือนกันแต่เราก็ยังคงที่จะชอบเขียนบนสมุดเหล่านี้อยู่เหมือนเดิมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะว่าแต่ละเล่มเนี่ยเขียนอะไรไว้บ้างแล้วมันช่วยพัฒนาชีวิตความรู้สึกอะไรยังไงเราได้บ้างเพราะว่าทุกเล่มตรงนี้สำคัญหมดเลยและยิ่งด้วยแบบปัจจุบันตอนนี้ที่ทุกคนเริ่มกลับมาอนาล็อกมากขึ้นใช่ไหมรู้สึกดีใจมากเราก็ยังเป็นคนหนึ่งที่ชอบสมุดที่เป็นกายภาพอยู่นะคะแต่รู้สึกว่าเริ่มมาเยอะๆเป็นพิเศษสะสมมาเรื่อยๆก็ปี 2026 นี่แหละมาเริ่มด้วยกันที่เล่มแรกก่อนนะคะเป็นเล่มที่ทุกคนถามถึงเยอะมากๆแล้วก็เห็นด้วยกันบ่อยๆในช่องก็คือสมุดเล่มใหญ่มูจิไซส์ B4 นั่นเองก็คือเป็นสมุดที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาที่เขียนมานี่แหละนี่ขอบอกเลยว่าเล่มละ35 บาทฟังเสียงฟินๆสำหรับเล่มนี้นะคะเป็นเล่มที่มีไว้ระบายความยุ่งเหยิงในใจโดยเฉพาะในเรื่องของงานเล่มนี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยโปรเจกต์ใหญ่ๆที่นัทรู้สึกว่ามันยากจังเลยที่จะเริ่มต้นหรือว่าคลิปอะไรใหม่ๆที่นัทรู้สึกว่าเราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยมันมีความยากเต็มไปหมดเรานึกไม่ออกว่าเราจะเริ่มอะไรตรงไหนนัทก็เลยมักจะมาเริ่มในกระดาษแผ่นใหญ่ๆแบบนี้คือพื้นที่มันใหญ่มากจนเรารู้สึกว่าถึงจะเขียนผิดเขียนถูกไอเดียดีหรือไอเดียไม่ดียังไงมันก็ไม่เป็นไรแล้วมันก็ยังมีพื้นที่สำหรับไอเดียต่อๆไปในหน้านั้นอยู่ให้เราทำให้การเขียนอะไรตรงเนี้ยสนุกมากนะคะแล้วก็สิ่งที่เขียนลงไปส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบอย่างเช่นเวิร์กช็อปก็จะเริ่มมานั่งเขียนแล้วว่าเราควรจะแบบเริ่มด้วยการพูดว่าอะไรดีแชร์เทคนิคอะไรต่อไปดีอะไรเงี้ยค่อยๆลิสต์ออกมาแล้วมันก็เริ่มเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะสนุก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหยิบเล่มนี้มาเมื่อไหร่แปลว่าเรากำลังเขียนงานโปรเจกต์อะไรสักอย่างอยู่ที่มันแบบยังไม่ค่อยมีรูปมีร่างไม่แน่ใจว่ามีใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะแต่ว่านัทว่าก็น่าจะต้องมีไหมเพราะคือนัทเป็นคนเขียน2 รอบนึงเราก็จะมาแตกรายละเอียดอะไรแบบนี้แหละเยอะๆให้มันฟุ้งๆแต่ว่านัทจะไปเขียนรอบที่2ลงใน iPad เสมอเพราะฉะนั้นเวลาที่ไปเขียนในหน้ากระดาษเนี่ยจะเป็นการเอาไอเดียออกมาจากหัวให้ได้มากที่สุดนะคะฟุ้งแค่ไหนเขียนไม่ปฏิปต่ออะไรเงี้ยไม่เป็นไรค่อยไปกรุ๊ปปิ้งความคิดลอยๆบนกระดาษให้เข้าที่เข้าทางบน iPad อีกทีหรือแม้แต่อันนี้คือไอเดียการทำเทมเพลตแพลนเนอร์ปี 2026 นะคะด้วยความที่ตอนนั้นมันแบลงก์มากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาแบบเทมเพลตอะไรใหม่ๆดีเราก็จะมาวาดอะไรไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็มีโปรยไฮเปอร์ลิงก์ด้วยถ้าเกิดแบบมองเผินๆจะเหมือนแทงหวยมากนะคะเล่มนี้ก็จะเป็นเล่มที่ค่อนข้างเขียนง่ายนะคะไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องคำนึงถึงความเป็นระเบียบมีอะไรในหัวฟุ้งๆเอามากระจายลงในนี้ได้เลยอันนี้คนถามพิกัดเยอะมากซึ่งเราไปซื้อที่หน้าร้านมูจิโดยตรงเลยนัดมีด้วยกันทั้งหมด3 เล่มแล้วมันก็ค่อยๆจะล่อยหล่อไปทีละนิดแล้วแต่ว่าณตอนนี้หน้าร้านก็หาซื้อไม่ได้แล้วเหมือนมันไม่มีเติมในสต็อกแล้วหรือว่าถ้าเกิดใครไปเจอที่ไหนอะไรยังไงมาไซส์นี้เป็นกระดาษคราฟต์แบบนี้ก็บอกได้นะคะอยากไปซื้อเก็บไว้มูจิช่วยผลิตเพิ่มได้ไหมคะเล่มถัดไปที่ใช้บ่อยลำดับต่อมาคือเล่มสีเขียวอันนี้สำหรับเล่มสีเขียวอันนี้นะคะจะเป็นเล่มที่นัดพกออกไปข้างนอกบ้านหรือว่าจะอยู่ติดตัวในบ้านก็ใช้เขียนเหมือนกันซึ่งสิ่งที่เขียนเนี่ยจะเขียนเกี่ยวกับไอเดียที่เป็น
คอนเทนต์ YouTube TikTok แล้วก็ IG สมมุติว่าถ้าเกิดเล่มใหญ่อันนี้เป็นโปรเจกต์พวกเวิร์กช็อปแพลนเนอร์อะไรที่มันยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะเล่มเขียวที่เล็กลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นสำหรับไอเดียที่ใช้ทำคอนเทนต์ประจำวันอย่างเช่นเราออกไปข้างนอกไปฟังพอดแคสต์ไปดูนู่นเล่น TikTok นี่แล้วรู้สึกว่ามันมีหัวข้ออะไรโดนๆหรือว่ามันมีฮุกที่เราอยู่ดีก็เพิ่งนึกออกในหัวเนี่ยเราก็จะเข้ามาจดในนี้นะคะเผื่อในสถานการณ์ไหนคิดอะไรออกเพิ่มเติมก็จะมาเขียนเก็บไว้แต่จริงๆที่นัดเลือกใช้เล่มนี้บ่อยเป็นพิเศษนะคะเพราะว่ามันเขียนแล้วมันนิ่มข้อมือเพราะว่าตรงสันอะเวลาเราแบบกดข้อมือลงไปมันจะนิ่มมากๆมันไม่เจ็บเลยอะก็เลยแบบเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ใช้ค่อนข้างติดเลยมากันที่เล่มต่อไปยกให้เป็นเล่มนี้ละกันตึงอันนี้คือเล่ม Junk Journal นั่นเองค่ะถือได้ว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งที่เป็นแนวการเขียนเพื่องานอดิเรกเลยเป็นเล่มที่ไม่ได้มีสาระสำคัญไม่ได้มีงานไม่ได้มีอะไรในใจส่วนตัวระบายออกไปแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่นัดรวบรวมความเพลิดเพลินทางใจไว้ในนี้นะคะติดสติกเกอร์อะไรใดๆน่ารักจุ๋มจิ๋มนี่เนี่ยแบบว่าน้องโบนี่ก็เป็น3มิตินะคะ คือปกติอะจังเจอร์นอลเขาจะชอบแบบเก็บใบเสร็จเก็บตัวหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยเอามาแปะใช่ไหมนัทพยายามเก็บแล้วนะคะแต่ว่าก็ชอบเผลอทิ้งบ่อยๆทุกทีเลยแต่ว่าก็จะเป็นคนที่มีนิสัยหนึ่งคือนัทเป็นคนชอบซื้อสติกเกอร์มากเมโมแพดเทปอะไรเงี้ยชอบซื้อมากแต่จะไม่ยอมใช้แล้วเดี๋ยวนี้เริ่มไม่ยอมใช้จนกาวมันหมดอายุแล้วแบบสติกเกอร์มันใช้ติดอะไรไม่ได้แล้วอะรู้สึกเสียดายของมากนะคะตอนนี้จังเจอร์นอลของเราก็เลยเป็นพื้นที่ศิลปะที่บางทีเนี่ยนัดก็เอาพวกสติกเกอร์ที่นัดชอบอะเอามาแปะเพื่อความเพลิดเพลินถือว่าเป็นการรวมดิสเพลย์สารพัดกระดาษสติกเกอร์เมโมแพดอะไรน่ารักทั้งหลายของเราเองนะแต่ว่าเล่มนี้เนี่ยก็มีประโยชน์ทางใจกับเรามากๆก็คือนัดอยากหนีจอนัดอยากหนีจอมากนัดก็เลยพยายามหางานอดิเรกอะไรที่เป็นกายภาพซึ่งจังเจอร์นอลก็เป็นหนึ่งในงานอดิเรกนั้นที่สนุกดีก็เลยเป็นอีกหนึ่งเล่มที่ทำให้จิตใจเพลิดเพลินแจ่มใสนะคะแล้วก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเขียนให้มันบวมมากๆนะคะจนมันไม่สามารถปิดเป็นสมุดแบนๆได้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิ้นปีเนี่ยมันจะสามารถบวมได้มากแค่ไหนเล่มต่อไปนี่เล่มนี้น่ารักมากเพราะว่าเป็นเล่มที่ติดสติกเกอร์อะไรเต็มไปหมดเลยอันนี้คือเล่มบันทึกเหตุการณ์สำคัญคือสปาร์กแรกที่อยากทำเล่มเหตุการณ์สำคัญเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เราถ่ายรูปอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะสามารถแคปเจอร์โมเมนต์ณตอนนั้นได้ดีแหละแล้วเวลาเราเปิดรูปดูย้อนหลังไปหลายๆปีเนี่ยเราจะนึกภาพตรงนั้นออกเนาะว่าเราทำอะไรอยู่เรารู้สึกยังไงแต่ด้วยความที่มันเป็นรูปภาพในคลังรูปของเรามันก็จะเป็นแค่รูปแล้วมันก็จะไม่ค่อยมีคำอธิบายเยอะนั่นก็เลยคิดว่าจะเอาเจ้าสมุดเล่มตั้งๆแบบเนี้ยคัดเหตุการณ์สำคัญในชีวิตณปีนั้นหรือว่าโมเมนต์สำคัญที่เราอยากจะจำให้ได้ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นในปีนี้นะมาบันทึกเก็บไว้ในเล่มนี้นะคะแล้วก็ใส่คำอธิบายสั้นๆว่าณตอนนั้นที่มันเกิดขึ้นอ่ะเรารู้สึกยังไงมันเป็นยังไงบ้างในวัยเลข2ที่กำลังจะเข้าสู่เลข3เนี่ยอยากจะเก็บบันทึกไว้ว่าเราเคยไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างได้ไปทำกิจกรรมอะไรมีเหตุการณ์อะไรที่เราแบบอยากจดจำไว้อย่างเช่นเรื่องน้องหมาอย่างเงี้ยเราอยากจะอธิบายความรู้สึกที่เรายังจำตอนนั้นได้ดีลงไปในหน้ากระดาษพอมันมีทั้งรูปภาพแล้วมันมีทั้งตัวอักษรที่เราเขียนเองทำให้เวลาเรากลับมาอ่านอีกทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเรานึกเหตุการณ์ตอนนั้นออกแบบเฟรชเลยย้อนเวลาแล้วมันชัดขึ้นแต่ว่าเราเพิ่งทำปี 2025 เป็นปีแรกแต่ก็มีความคาดหวังว่าอยากจะทำปี 2026 2027 2028 แบบตั้งไปเรื่อยๆแล้วก็เวลาเราแบบอายุมากขึ้นแล้วเราอยากกลับมาอ่านก็หยิบไปว่าเราอยากจะหยิบเล่มปีไหนไปอ่านอะไรแบบนั้นเล่มบันทึกเหตุการณ์สำคัญก็จะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่มีคุณค่าทางใจนะคะต่อไปเป็นเล่มที่หนาที่สุดแล้วก็เป็นเล่มที่เพิ่งเข้าวงการนี้ได้ไม่นานนะคะก็คือวงการ journal นั่นเองคือคำว่า journal เนี่ยหรือว่าวงการ journal มันคือเหมือนแบบฟีลเหมือนเขียนไดอารี่เหมือนแบบเล่าความรู้สึกของตัวเองลงไปว่าแบบสิ่งที่เราพบเจอวันนี้เป็นยังไงบ้างเรารู้สึกอะไรยังไงบ้างซึ่งบางคนที่เขาเขียนเก่งมากๆเขาสามารถเขียนแบบยาวมากๆเป็นหลายๆหน้ากระดาษได้เลยนะเพื่อแบบระบายอารมณ์ของเขาลงหนังสือแล้วมันจะรู้สึกโล่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างเราเนี่ยเราเป็นคนเขียนแบบฟรีไรติ้งอย่างนั้นไม่เป็นเราจะต้องมีไกด์คำถามนะคะซึ่งเล่มนี้แหละก็คือการเขียน journal แบบไกด์คำถามมาให้แล้วก็ให้เราตอบคำถามตามนั้นซึ่งในเล่มเหมือนจะมีแบบฝึกหัดให้ประมาณ 5-6 เดือนเลยนะแล้วในแต่ละวันเนี่ยเขาก็จะมีเซตคำถามที่ไม่เหมือนกันให้เรามานั่งตอบนั่งคุยกับตัวเองสั้นๆนะคะนัดเรียกกระบวนการนี้ว่าการ reflect เพราะฉะนั้นการเขียนเล่มดำเนี่ยสิ่งที่นัดได้คือเรารู้สึกว่ามันทำให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองมากขึ้น
รู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไรแล้วก็พยายามดึงเราจากความกังวลในอนาคตหรือว่าการยึดติดกับในอดีตมาให้เราอยู่ตรงกลางคือปัจจุบันคือเราเชื่อว่าทุกครั้งที่เราเขียนอะไรลงไปอ่ะมันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักสมมติว่าปกติเราบ่นกันบ่นเล่นๆหรืออะไรเงี้ยว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเหนื่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเขียนออกมาเรารู้สึกว่ามันคงเหนื่อยจริงๆแหละมันถึงกลั่นเป็นคำว่าเหนื่อยลงกระดาษได้แบบนั้นน่ะเพราะฉะนั้นนันก็เลยรู้สึกมากว่าสิ่งที่เราเขียนลงไปในหน้ากระดาษการตอบคำถามแต่ละอย่างในเล่มเนี้ยมันมีน้ำหนักเพราะฉะนั้นเวลาเราตอบคำถามเขาเนี่ยมันก็เลยจะทำให้เรารู้เท่าทันความคิดแล้วก็อารมณ์ของตัวเองมากขึ้นทุกคนลองตอบคำถามประจำวันนี้ไปด้วยกันก็ได้อย่างเช่นฉันรู้สึกอิ่มใจในเวลาใดมากที่สุดนัดตอบว่านัดรู้สึกอิ่มใจเวลาที่เราถ่ายคลิปสวยมันเหมือนแบบเราได้เห็นการฝึกฝนของตัวเองมันเห็นผลจริงๆนะหรืออีกคำถามหนึ่งคืออะไรคือสิ่งที่ฉันทำแล้วช่วยลดความเครียดในชีวิตสิ่งที่นัดเขียนตอบคือการออกกำลังกายเพราะว่าพอออกกำลังกายแล้วเนี่ยเหมือนเป็นแกะเชื่อมโยงบางอย่างว่าเหนื่อยขนาดนี้ยังทำได้แล้วทำไมเรื่องอื่นๆหลังจากนี้จะทำไม่ได้พอได้ตอบอะไรอย่างนี้ไปก็ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นน้อยลงแล้วก็เลิกโกรธเลิกวิตกกังวลกับอดีตที่ผ่านมาแล้วเขาทำให้เรารู้สึกขอบคุณกับปัจจุบันนี้ง่ายขึ้นนะคะซึ่งทักษะการขอบคุณประจำวันได้เก่งมันจะทำให้เราเป็นคนที่รีเซ็ตตัวเองดีขึ้นทักษะการรีเซ็ตตัวเองให้ไวเป็นทักษะที่จำเป็นมากสำหรับนัดนะคะเพราะว่าชีวิตเราหรือว่าโลกเนี่ยไม่ได้เหวี่ยงแต่เรื่องดีๆมาให้เรานะคะมันมีเรื่อง108อย่างอยู่แล้วความสมหวังความเศร้าความผิดหวังมันมาทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทักษะหนึ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ไวๆก็คือทักษะการรีเซ็ตตัวเองเศร้าได้โกรธได้รู้สึกได้ทุกอย่างแหละแต่ว่าเราจะต้องทำยังไงต่อนี่แหละความรู้สึกขอบคุณตรงนี้นะคะถ้าเราฝึกบ่อยๆมันจะทำให้เราสามารถแอคชั่นต่อได้นันก็เลยชอบเขียนเพื่อฝึกทักษะตรงนี้ต่อไปเล่มตรงนี้นะคะเป็นน้องใหม่เหมือนกันแต่คิดว่ามีประโยชน์มากแล้วก็อยากจะทำให้ได้ยาวๆก็คือเล่มสรุปคำที่ชอบจากหนังสือนั่นเองเหมือนตอนนี้เวลาที่เราทำพอดแคสต์เนี่ยเรารู้สึกว่าเราจำประโยคหลายๆประโยคได้จากหนังสือที่เคยอ่านแล้วมันมีประโยคแบบดีๆบทความที่เราไปเจอในอินเทอร์เน็ตหรือว่าคำพูดที่คนพูดดีๆเยอะมากแต่เราจำได้ลางๆแล้วเราก็จะชอบลืมว่าเอ๊ะที่มาของคำพูดเนี้ยมันแบบมาจากไหนนะเราก็เลยคิดว่าอยากจะมีสมุดสักเล่มหนึ่งนะคะที่คอยเก็บรวบรวมคำที่เราชอบประโยคที่โดนใจอะไรต่างๆไว้อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นคำที่ชอบจาก manifest แล้วก็หรือว่าจะเป็นเล่ม imperfect thing เนี้ยก็จะเขียนไว้เวลาที่เราอยากจะอ้างอิงหรือว่า reference เล่มไหนเราจะได้แบบโอเคมันมาจากเล่มนี้นะพอเรารวมเกร็ดที่เราชอบไว้ในที่เดียวใช่ไหมเวลาเราโยงไปโยงมาค่ะน่ารู้สึกว่ามันจะมีความแบบตรงประเด็นมากขึ้นน่าคิดว่าเดี๋ยวน่าจะแบ่งครึ่งเล่มเป็นครึ่งแรกเป็นคำจากหนังสือแล้วก็ครึ่งหลังเป็นคำจากอินเทอร์เน็ตแต่ว่า writing ecosystem ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ถ้าเรายังไม่ได้พูดถึงสิ่งนี้นะคะก็คือสิ่งนี้ค่ะโอ้เป็นสายลุงเลยการเขียนขับเคลื่อนชีวิตอีกอย่างหนึ่งที่ใหญ่มากของเราก็คือการเขียนแพลนเนอร์อย่างที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยอันนี้จะอยู่ในเล่มกายภาพหมดเลยเนาะแต่ว่าสำหรับการเขียนแพลนเนอร์เนี่ยนัทจะชอบไปเขียนใน iPad หรือที่เป็นแบบดิจิตอลนะคะจริงๆนะคิดว่าการเขียนแพลนเนอร์เนี่ยจะแล้วแต่ความถนัดบางคนก็จะชอบเขียนบน iPad บางคนก็จะชอบเขียนในสมุดกายภาพซึ่งสมุดกายภาพก็มีเทมเพลตน่ารักมากมายที่สามารถแพลนได้เหมือนกันจริงๆเดี๋ยวนี้มันมีทั้งแบบ Google Calendar Apple Calendar ที่เราสามารถใส่ To Do List หรือว่าใส่นัดหมายของเราลงไปได้ใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับนัทก็ยังคงที่จะชอบแบบเขียน To Do List เขียนสิ่งที่ต้องทำผ่านลายมือของตัวเองอยู่ดีเพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ได้รับจากการเขียนแพลนเนอร์นะคะก็คือเป็นอะไรใหญ่ๆเลยแหละที่ทำให้เราสามารถจัดระเบียบชีวิตตัวเองได้เพราะว่าจริงๆแล้วนัดเพิ่งมาเริ่มเขียนแพลนเนอร์ตอนที่นัดเรียนมหาลัยนะคะเพราะอย่างตอนม.ปลายเราก็ยังเป็นแค่บทบาทนักเรียนอย่างเดียวเรายังไม่มีอะไรต้องรับผิดชอบเพิ่มเติมแต่ว่าพอเราเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยเราเริ่มที่จะแบบอยากลองทำช่องเรามีทั้งแบบการเรียนส่วนตัวเรามีเรื่องราวในบ้านที่ต้องรับผิดชอบอะไรต่างๆมากขึ้นแล้วพอบทบาทเราเยอะขึ้นคือเราจะรู้สึกว่าเราไม่สามารถจัดสิ่งที่ต้องทำในหัวเรียงลำดับในหัวไม่ได้อีกแล้วมันคิดไม่ทันแล้วเพราะบทบาทมันเยอะขึ้นมากเราก็เลยต้องเอาบทบาทเหล่านั้นมาแตกกระจายลงเทมเพลตแบบนี้มันก็เลยทำให้การเขียนแพลนเนอร์ทำให้รู้ว่า100บทบาท100ตำแหน่งของเราต้องทำอะไรก่อนหลังเพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นคนที่ติดแพลนเนอร์มากแล้วก็ในระบบการเขียนทั้งหมดตรงนี้นัดเขียนแพลนเนอร์มานานที่สุดเป็นตัวเริ่มต้นของการขับเคลื่อนชีวิตทั้งหมดเลยก็ว่าได้ ขอแอบแบบแปะร้านตัวเองเบาๆได้ไหมว่าถ้าเกิดใครสนใจเขียนแพลนเนอร์นะคะอันนี้เป็นเทมเพลตของร้านเราเองที่เราดีไซน์เอง
ถ้าสนใจเพิ่มเติมก็สามารถไปกดใต้คลิปได้เลยนะคะจากที่สังเกตตัวเองมารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบเขียนมากๆแม้ว่าตอนนี้เทคโนโลยีการพิมพ์การแบบพูดแล้วออกมาเป็น text อะไรเงี้ยมันจะมีมากมายใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ยังชอบเขียนอยู่อะถ้าเกิด feeling พิมพ์อย่างเงี้ยเราจะจำได้ใช่ไหมว่ากอไก่แป้นอะไรยังไงอยู่ตรงไหนแล้วแอคชั่นที่เกิดขึ้นมันจะเป็นแค่นิ้วอะจิ้มอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการเขียนอะมันมีขั้นตอนมากกว่านิดนึงคือกว่ามันจะแบบกรองจากหัวผ่านมือออกมาแล้วตวัดดินสอเขียนเป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วเรียงเป็นประโยคได้ให้เราอ่านรู้เรื่องมันดูใช้หลายกระบวนการมากแล้วเจ้ากระบวนการตรงนั้นแหละทำให้เรารู้สึกว่าเราได้อ่านความคิดตัวเองซ้ำอีกรอบแล้วมันทำให้แบบความที่เราคิดอะไรไม่ค่อยออกอยู่แล้วอะ แล้วเราได้เขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกเหมือนมันมีแบบกระบวนการอะไรบางอย่างที่ทำให้ความคิดเราอะมันปฏิปต่อกันแล้วจากอะไรที่เริ่มนึกไม่ออกอ่ะมันก็ค่อยๆนึกออกมากขึ้นค่อยๆนึกออกมากขึ้นค่อยๆไหลออกมาค่อยๆไหลออกมาเพราะฉะนั้นเวลาแบบเราคิดงานหรืออะไรก็ตามที่อยู่บนกระดาษอ่ะสิ่งที่ยากที่สุดช่วงแรกคือการเขียนประโยคแรกๆแต่หลังจากนั้นไม่นานอ่ะมันจะเริ่มโฟลว์แล้วมันจะเริ่มแบบโอเคเครื่องติดเขียนเพลินๆเขียนยาวๆแล้วรู้สึกว่าเวเนี้ยเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่แบบเราชอบแล้วมันก็ทำให้เราเรียนรู้ดีขึ้นจริงๆแล้วก็ด้วยความที่เป็น writing ecosystem แล้วก็เลยจะขอป้ายยาอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆแล้วกันที่ชอบเขียนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปากกาที่ใช้เขียนก็มีอยู่สีเดียวหลักๆแล้วนะคะก็คือปากกาดำเนาะปากกาดำที่เราชอบใช้ตอนนี้ก็คือจะเป็น Uniball นะคะจริงๆอันนี้เป็นรุ่นอะไรก็ได้แต่ว่านัทชอบที่จะใช้หัว 0.5 ส่วนไฮไลท์น่ารักเดี๋ยวนี้ก็ยังมีใช้อยู่เหมือนกันจะแนะนำเป็นไฮไลท์ของมูจิได้ไหมเพราะว่ามันแบบป้อมๆอ้วนๆน่ารักนะคะรู้สึกว่าสีไฮไลท์เขาอะมันไม่ได้แบบเป็นนีออนพิมพ์นิยมขนาดนั้นแล้วเวลาเราเอามาขีดในสมุดมันก็น่ารักกุ๊กกิ๊กดีนะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายที่ตัดสินใจไปซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่ามีแล้วมันก็ดีเหมือนกันก็คือเครื่องปริ้นรูปเนาะอันนี้เป็นเครื่องปริ้นรูปของ Canon นะคะคือนัทเป็นคนชอบติดรูปอะแล้วตอนนั้นนะก็เลยใช้วิธีการคือส่งรูปของเราเนี่ยไปให้ร้านใน Shopee ปริ้นให้แล้วก็ให้เขาส่งเป็นพัสดุกลับมาซึ่งมันรวดเร็วไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่นะคะนั่นแหละก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อเครื่องปริ้นมาแล้วก็ใช้แบบฟินสุดๆส่วนสติกเกอร์ธงเทปอะไรที่เหลือก็คือเอาเป็นความชอบส่วนตัวได้เลยแต่ว่าจากทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ทุกคนไม่จำเป็นต้องเขียนเยอะขนาดนี้ก็ได้นะคะเราสามารถเลือกเขียนเฉพาะอย่างที่มันสามารถช่วยเราได้ถ้าเกิดใครอยากหางานอดิเรกก็มาเป็น journal ก็ได้หรือว่าถ้าเกิดใครอยากรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองก็ไปเขียน reflect ก็ได้การเขียนไม่มีอะไรตายตัวเลยไม่จำเป็นต้องเขียนทั้งหมดเลือกเขียนเฉพาะเทมเพลตที่เรารู้สึกว่าเราต้องการความช่วยเหลือนะคะซึ่งนัทต้องการความช่วยเหลือเยอะมากนี่ก็เลยเป็น writing ecosystem ทั้งหมดที่มีมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะเรารู้สึกว่าการเขียนมันสนุกมากนะคะแล้วก็จะเขียนอะไรแบบนี้ต่อไปในชีวิตหรือว่าถ้าเกิดใครมีการเขียนอะไรใหม่ๆน่าสนใจก็คอมเมนต์ป้ายยาบอกข้างล่างได้นะคะต้องขอบคุณทุกคนเลยแหละที่ลองให้ไปเขียน journal อะแล้วเราไปเขียนตามแล้วมันแบบวงการนี้มันดีเนาะวงการ journal ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะสั้นๆนิดนึงว่าธรรมชาติของแต่ละที่เป็นยังไงเป็นสถานที่ที่เราสามารถสร้างตัวตนได้แน่นแฟ้นแข่งขันเป็นคนสวยติดแกรมแล้วก็สายแฟชั่นเนาะ TikTok เดี๋ยวนี้ไม่ได้มีดีแค่คลิปสั้นแล้วคอนเทนต์ช่องเล็กๆโตไวมาก